งนี้เขาบอกว่าหลายสถานที่เลยนะครับน่าเที่ยวทั้งนั้นเลยที่แรกเดี๋ยวพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปางก่อนครับนี่ไงทะเลหมอกโอ้ทะเลหมอกทะเลอะไร เพลงมันไม่เข้าเลยมัวตัวไปเรื่อยที่เห็นอยู่ครับคือดอยฟ้างามตำบลบ้านสาที่ชมรมการท่องเที่ยวอำเภอแจ้ห่มกำลังผลักดันให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดลำปางนะครับนักท่องเที่ยวสามารถพาครอบครัวเนี่ยนะไปนอนกลางเต็นท์สัมผัสอากาศหนาวเย็นท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาและชมทะเลหมอกยามเช้ามองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบเลยทีเดียวครับเห็นไหมมันเป็นภาพที่สวยจริงๆนะคุณผู้ชมนะเห็นแต่ในทีวีอย่างเงี้ยแหมมันก็ได้อารมณ์ในจุดหนึ่งแต่ถ้าไปถึงที่จริงๆแล้วได้ไปเห็นเนี่ยนะโอ้โหคุณผู้ชมมันจะฟินมากๆเลยเอาละแค่นี้ยังไม่พอนะครับยังมีพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าให้ได้ชมสมปรารถนาอีกด้วยเห็นไหมแล้วก็ข้างหลังเป็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นโอ้สวยเนาะสุดยอดเลยครับอากาศเป็นยังไงอากาศตอนนี้นะครับอุณหภูมิเนี่ยลดลงต่ำกว่า10องศาเซลเซียสแล้วด้วยนะใครที่จะไปก็ต้องพกเสื้อกันหนาวเสื้อคลุมไปด้วยผ้าพันคอก็ควรจะมีนะครับไปถามคนนี้ครับนายวรายุทธ์ข้อมบุญนายอำเภอแจ้ห่มนะครับบอกว่าจะเร่งพัฒนาดอยฟ้างามแห่งนี้นะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของอำเภอแจ้ห่มโดยเชื่อมต่อจากวัดพระบาทสุทธาวาสหรือว่าวัดเฉลิมพระเกียรติเพียงแค่นักท่องเที่ยวนะครับต้องเดินขึ้นยอดเขาสูงอีกกว่า1 กิโลเมตรก็จะพบกับบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยทะเลหมอกและความร่มรื่นของป่าเขาสวยงามตามธรรมชาติแห่งใหม่นี้แหละครับไปดูอีกหนึ่งที่คุณผู้ชมที่บ้านผาฮีตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวเขาเผ่าอาคากับมูเซอร์ค่ะตั้งอยู่บนเทือกเขาดอยนางนอนความสูงกว่า 1,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลเลยนะคะทำให้บริเวณนี้มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งวันไก่ยังหนาวเลยสั่นพับลมมันพัดปะโถใครเอาไก่ไปตรงนั้นดูสิโอ้ยดูน่ารักจริงๆเลยนะคะอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ15องศาเซลเซียสท้องฟ้าโปร่งใสมากจริงๆทำให้เราสามารถชมวิวทะเลหมอกได้ทั้งฝั่งไทยและฝั่งพม่าเลยค่ะนักท่องเที่ยวที่สนใจไปชมก็อยู่ห่างจากอำเภอแม่สายไม่ถึง20 กิโลเมตรนะคะเดินทางสะดวกสบายด้วยชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขามักจะปลูกกาแฟอาราบิก้าเป็นส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปอย่าพลาดไปชิมกาแฟเพราะว่าที่นี่เขาได้รับรางวัลกาแฟอาราบิก้าที่ดีที่สุดในงานมหกรรมพืชสวนโลกเมื่อปี 2554 มาแล้วมีรางวัลการันตีนะค่ะลงใต้กันบ้างดีกว่าลงใต้เปลี่ยนอารมณ์ครับไปดูทะเลหมอกแล้วไปทะเลจริงๆนี่แหละจังหวัดกระบี่ครับบรรยากาศอ่าวมาหยาเกาะพีแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง The Beach นั่นแหละฮะภายใต้เขตอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีน้องใบตองเห็นแล้วเป็นไงอยากไปไหมดิฉันเคยไปเป็นแบบนี้เลยไหมพีสวยมากแบบนี้เลยน้ำเขาจะแบบใสแจ๋วเลยแล้วก็ทรายขาวสะอาดถูกต้องก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับเดินทางไปเล่นน้ำทะเลกันอย่างคึกคักหลังจากเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวทะเลฝั่งอันดามันตอนนี้เขาเริ่มเปิดฤดูกาลแล้วนะใช่ช่วงนี้ทะเลสวยนะคะครับนายวรพจน์ล้อมลิ้มหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีกล่าวว่าแต่ละวันเนี่ยนะมีนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่อ่าวมาหยา 5,000 คนเลยนะครับถือว่าเป็นชายหาดยอดนิยมก็ทำให้อุทยานนั้นจัดเก็บรายได้เฉพาะอ่าวมาหยากว่า2 ล้านบาท2 ล้านบาทต่อวันวันหนึ่งได้2 ล้านอ่ะคิดดูแล้วกันเขียนมาแบบนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละว่ามันคึกคักจริงๆนะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าพื้นที่ส่วนใหญ่มาจากทวีปยุโรปและเอเชียโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาบอกว่ามาเยอะมากใช่ชาวต่างชาติก็เยอะมากนะคะเพราะว่าอ่าวมาหยาเกาะพีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบชาวต่างชาติเนี่ยเขาอยากมาเห็นด้วยตามากคือตอนที่ดิฉันไปญี่ปุ่นดิฉันมีโอกาสได้คุยกับคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาว่าไงเขาบอกว่าเขาเคยมาประเทศไทยเขาเคยมาที่เกาะพีแล้วก็เอารูปให้ดูเขาบอกว่าเขาชอบมากสวยมากเห็นไหมพีไม่เอาจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคุณผู้ชมชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบในความสวยงามของท้องทะเลในเมืองไทยมากเพราะฉะนั้นคนไทยอย่างเราอ่ะต้องไปควรจะไปแล้วก็ต้องอนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้ด้วยนะครับมาดู